โอ้ยเปียกขาเปียกจนได้ป้า นิดเดียวต้องทำให้รอบเปียกก่อนใช่สิเราไปนั่งให้มันแห้งซะละ สนุกไหมลูกสนุกไหมถูกไหมคะพี่ย่าลงวะเนี่ยให้ป๊าป๊าไปคนเดียว โอ้โอ้โหเก่งเลยมันหายเลยใช่ไหมลูกบอกพี่ย่าสิต้องถอดแผลออกมาล้างยาเหมือนเอลีน